ไม่ได้อยู่รอแบบที่ตั้งใจแล้วนะ ขอโทษที่ต่อจากนี้จะหันมาแล้วไม่เจอเรา ขอโทษที่ต้องไปแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะมีคนมากมายรออบกอดเธอจะเสียใจไหมหรือดีใจขับรถช้าๆกินข้าวเยอะๆดูแลตัวเองให้ดีนะอย่าป่วยอย่าลืมยิ้มขอพรแล้วขอให้เธอปลอดภัยนะไม่ว่าวันข้างหน้าเราจะเจอกันในรูปแบบไหนแต่อย่าลืมส่งยิ้มให้เรานะยิ้มแบบที่เราเคยตกหลุมรักรอยยิ้มนั้น